ครับสวัสดีครับตื่นบ่ายสองนอนกลางวันในวันหยุดเพราะว่าเมื่อคืนนอนดึกวันนี้เป็นวันหยุดรักติดไซเรนนาดาวมิวสิกปล่อยเพลงแรกมาปุ๊บติดเลยติดหมายถึงว่าดังเลยแหมเป็นกระแสเลยแหมมันเป็นเขาบอกว่ามันเป็นเพลงที่ลักษณะคล้ายกับมิกาเซ่จะคล้ายกับมิกาเซ่ไหมรู้ความรักหน้าตาประมาณใดดนตรีจะเป็นสไตล์นั้นเขาบอกว่าแต่ก่อนอ่ะมีคนมาบอกว่าคนที่อยู่ในยุคกามิกาเซ่จะเยอะอย่างเช่นเมย์พี่ไผ่ไม่รู้พี่ไผ่ฟังไหมแต่ว่าฟังเมย์โตมากับเพลงของกามิกาเซ่แต่ก่อนจะเป็นช่องยูของงานไอเอสแหมยูแต่ก่อนมันจะเป็น YOU ใช่มีช่องยูมีช่องของแกมมี่แต่ก่อนก็ชอบพวกขนมจีนพวกหวายพวกมดอะไรเงี้ยทุกวันนี้ช่องยูมีไหมครับไม่รู้แต่ไม่เจอแล้วเขาบอกว่ามีคนบอกว่าเพลงแนวนี้ทำออกมามันไม่ใช่สมัยก่อนแล้วทำดนตรีแบบกามิกาเซ่สมัยก่อนอ่ะมันไม่ดังหรอกมันจะได้ไหมเหมือนเขาบอกว่าดนตรีมันล้าหลังไปแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าเพลงนี้คือเป็นขจัดทุกข้อกล่าวหาก็คือทำเพลงนี้ออกมาปุ๊บนี่คือยังไงคนก็ยังรักในแนวเพลงแบบนี้อยู่อย่างนี้นะแม่เอาอยากฟังแล้วทีนี้จริงๆแล้วเห็นคลิปตั้งนานแล้วก็อยากดูแล้วแหละแต่ว่าไม่ได้ดูตอนแรกนึกว่าเป็นโปรเจกต์ละครอะไรสักอย่างทีนี้มันก็เลยไปเห็นเหมือนเขาขึ้นว่า1 ล้านวิวไหมก็เลยลองเข้าไปดูอะไรอย่างเงี้ยลองเข้าไปดูแต่ว่าดูแล้วก็ฟังทุกวันแบบหมายถึงจะลองมันจะมีท่อนจำไหมมีจำทุกท่อนแต่ว่าอย่าเพิ่งแต่เขาบอกว่าดนตรีมันเหมือนกับกามิกาเซ่ใช่ไหมเขาก็เลยไปสืบมาเขาบอกว่าคนที่ทำเพลงนี้ก็เป็นทีมงานเก่าของกามิกาเซ่นะนานเป็นคนแต่งหรือเป็นคนอะไรไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเห็นไปอ่านในคอมเมนต์ไงชอบไปอ่านในคอมเมนต์ต้องมาถูกทางแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบทำอย่างเงี้ยดังแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วเด็กทุกคนในนาดาวมีของไงเขาบอกมีของว่ามีของแบบมีทุกคนมีคำว่าของในภาษาอีสานอ่ะพี่จึงตอนนั้นอ่ะคำว่าของในภาษาอีสานมันหมายถึงกันนั่นอ่ะนี่มีของในภาษาไทยไงพูดภาษาไทยเหรอเมื่อกี้เอาติไม่พูดอีสานไม่ได้ว่ามีไม่ได้บอกว่ามีของนะบอกว่าคนมีของมีศักยภาพเอาไปดูเถอะมันเป็นเค้กสตรอเบอรี่ฮะเค้กเลดเวลเวทเราก็มีเค้กนี่เดี๋ยวอย่าพึ่งตอนแรกนึกว่าจะเป็นเพลงช้าฟังดูอะไรนะถ้าสายขนาดนี้อะไรไม่ต้องมาก็ได้นะอะไรสักอย่างแต่เรารู้สึกว่าใน MV แพรวาแต่งหน้าแบบเข้มแต่ว่าอันนี้คนอื่นอาจจะคิดว่าธรรมดาแต่เรารู้สึกยังไม่ดูจริงหรอยังเป็นอย่างที่ว่าเสือบางทีเธอจะมองใจเย็นและฟังฉันสักหน่อยน่ารักเลยบางวันที่ไม่เจอทำให้เธอต้องเงียบเหงาบ่อยๆเหมือนไม่จริงไม่เลยยังไม่เคยจะไปหาใครๆที่อยากไปคิดอะไรก็อยากให้รู้เอาไว้ตอนนั้นเธอจะทำอะไรเธอใจรู้สักก่อนตอนนี้เธอจะทำอะไรฉันใจหายตลอดไม่รู้ไม่นานและไม่เคยใจฉันเคยได้ยินเสียงน่ารักเขาร้องสดก็พอนะให้ฉันคิดได้ไหมถ้าเครื่องมันแห้งไม่อย่างนั้นก็เน็ตขาดเฟรนมันลงก็หลายเรื่องอย่าคิดมากอยากสื่อสารไม่ต้องพึ่งนกให้ว่าแค่คิดถึงทำแค่นั้นฉันก็สาไปอยู่ตรงหน้าเขาบอกให้เดินมาสถานที่น่าจะเป็น Emporium ใช่ไหมแบบสปอนเซอร์อาจจะเป็น Emporium ไหมเขาบอกไม่ได้แต่ไม่รู้ทำไมนะเราชอบดูคุณเต้นพร้อมกันนะเพราะว่าอย่างเต้นน่ารักดีไม่พร้อมกันแต่ว่าตั้งใจไหมเป็นลักษณะชอบแบบนี้หรอหรือไม่ชอบน่ารักแม่อันนี้กูคัดไปแล้วแต่ว่า3 คนนี้เต้นโอเคสุดเป็นไฟเห็นอันนี้ท็อปอันนี้ไม่รู้จักน่ารักเห็นหน้านานๆรู้สึกว่าแบบฟิลนั้นเลยดูเป็นที่สมัยก่อนเลยเปลี่ยนทีมละมีใครเนี่ยมีท่าจำเลยเวลาไปเดินเพราะว่าคุณจะไม่สามารถเดินเอ็มโคเทียด้วยท่าปกติได้ไปเป็นต้นเลยท่านี้สกายก็มีก็เธอยังเป็นเธอคนเดิมที่ชอบคิดไปเองและเธอยังเป็นเธอ
อยากสื่อสาร เนี่ย ไม่อ๋อเขาเล่นอันนั้น ใช่ก็เป็นนักแสดงจากซีรีส์เรื่องนั้นเลย จะไปไหนแน่จะอยู่ที่ไหนจะเปิดไซเรนไปหาเธอแน่ คือรู้มาสักพักแล้วแต่รายละเอียดไม่รู้ว่าใครเล่นบ้า แต่ ง ว่า ไม่ แพร รู้ วาเราไม่รู้แพรวากับอันนี้เล่นไหมไอเล่นไหมไม่แน่ใจแต่ว่า ไม่แน่ แพรไม่แน่ใจว่าแพรวากับไอร้องเฉยๆแล้ว ลอง คนอื่น คิด อ่ะ ว่า เป็น ลองเฉย แต่คนอื่นอ่ะแสดง ๆเดี๋ยว แบงค์อย่างเงี้ยก็แสดงสกายก็แสดงไง อันนั้นพอทราบ แต่ว่าสองคนนี้ไม่แน่ใจน่าจะไม่ ไม่ จะมาร้องเฉยๆว่า อยากถามแต่แค่อยากรู้ว่าเธอยังรักฉันไหม อยู่ใกล้แค่นี้แต่เหมือนเธอนั้นห่างไกลแสนไกลใจเธอวันนี้ไม่เป็นของใครหาไม่เจออยากแอบจีบเธอในปาฏิหาริย์วันนั้นกลับมาได้ไหมมีเธอมีฉันไม่ว่าเรานั้นจะอยู่ที่ใดแค่หลับตาดูลืมตาเมื่อไหรก็มีเธอช่วยดูแลกัน เดินท่านี้แหละแต่ถ้าเราแบงค์ให้ เอาพี่ก็เดินอย่างนี้แล้วเดี๋ยวนะ นี่เหรอ ไม่หมายถึงว่าชอบทำท่าแบบนี้แต่ว่าให้เดินถอยหน้าถอยหลังแบบนี้ไม่ได้เคยเดินนะเหมันเคยทำอ่ะ ต่อให้ไม่ดูมีเพลงนี้ก็พออยู่นะ เอายังไม่จบ เพลงอะไรนิดหน่อย ไม่ได้อยากถามแต่แค่อยากรู้ว่าเธอยังรักฉันไหม อยู่ใกล้แค่นี้แต่เหมือนเธอนั้นห่างไกลแสนไกลใจเธอวันนี้ไม่เป็นของใครหาไม่เจออยากแอบจีบเธอในปาฏิหาริย์วันนั้นกลับมาได้ไหม มีเธอมีฉันไม่ว่าเรานั้นจะอยู่ที่ใดแค่ คงเข้ามาเราหวย อ๋อตอนนั้นคงยังไม่อันนั้นเนาะตอนนั้นคงยังไม่แข็ง ช่วยดูแลกัน แล้วมีสีกดกีตาร์ น่าจะเป็นขยาย ว้าว ขยายออกเป็นนาดาวมิวสิกเพราะว่าเขาก็เป็นวัยรุ่นไง เอาอันนี้คือจบยังทำไมมีอีกนิดนึงเนี่ย ก็อาจจะเป็นอะไรนิดหน่อย อุ้ย เป็นยังไงบ้าง ได้ฟังเพลงบ้างไหม ดูแต่ MV เอาจริงๆว่าเราจะฟังไปทางโทนลูกทุ่ง แต่ว่ามันก็ใส ตอนนี้มีเพลงที่ติด สำห อ รับ ยู่ คนที่ แล้ว หั ก็ วใจกับมิกาเซ่ของเรา หัวจะไม่ถึงขั้นนั้นแต่ว่า ทีป๊อปเขาบอกเป็นแนวทีป๊อป ถ้ากามิกาเซ่นี่นึกถึงเพลงเดียวเพลงอันคนที่ฉันคิดถึงอยู่ทุกวันหรือเพลงอะไรของกามิกาเซ่ที่ชอบสมัย เย ก่อ อะ นเยอะเนาะมันก็ไล่ไม่หมดอ่ะคือเป็นยุคของเขาจริง ไปฟังแก้วทุกวันเขาบอกบางวันก็ยังไปย้อนฟังเลย ๆ เป็นเพลงประกอบซีรีส์อันรักฉุดใจนะรักฉุด ใจ ใจนายฉุกเฉินเคยเห็นคลิป เพื่อไปล้างเกล็ด My Ambulance เอาปลาไปดูเอาดูไหม ไป อยาก ไปดู ดู เดี๋ยวจะเป็นอีกคลิปหนึ่งก่อนปิดคลิปนี้เธอไปเป็นคลิปมันเป็นคลิปแยกก่อนปิด ไม่รู้มาก่อนเลย โอ้ อ่ะ ยไม่รู้มาก่อนเค้กตั้งอยู่นี่ตั้งแต่เมื่อเช้า วันนี้มันเกิดนะคะ วันนี้วันเกิด 19 สิงหาที่พูดไว้ในคลิป อายุไม่ต้องถามนะคะ เราจะไม่บอกอายุอ่ะเดี๋ยวลองก่อน Happy birthday to you มีปลาหมึกไหมให้การขายของรับเดือนขอให้ช่องเจริญเติบโตมีคนติดตามเยอะๆไม่มีคนกดดิสไลค์มีก็ได้ ถ้าเขารักเราสา สา ธุ ธุอ่ะชอบ แอ ขอให้เป็นปีที่ดีจากวันนี้แล้วก็ตลอดไปแล้วก็อ่ะก่อนจะปิดคลิปก็ ไว้พอมันเกิดได้นะคะ เดี๋ยวไปอ่านทุกคอมเมนต์เลย เดี๋ยวความเกิดได้เย่เป็นสาวแล้ว อายุ มีช้อนไหม อายุเท่ากันแล้วเธอรู้ไหมอายุเท่ากันแล้วนะถ้าจากวันนี้ไปอ่ะเพราะว่าเรายังไม่ครบเราครบเดือนหน้าแหวเราครบเดือนหน้าจ้ะ เดี๋ยวแน่จะ อันนี้เป็น เอาไม่หนุนหัวนอนเหร เป็น อ คอมโบ ไม่ทำ มันใส่เอาไว้ใส่ป๊อปคอร์นไปดูในโรงหนังอะไรประมาณนี้ แล้วก็มันเป็นอัน ซื้อ ที่ ต่างหากเหรอ ไม่เกี่ยวกับบัตร ไม่เกี่ยวกับบัตรแล้วก็มาซื้อข้างนอกแล้วเป็นอันที่รักมากแล้วก็มันเป็นชื่อหนังเป็นชื่อหนังที่พวกเราเคยรีแอคด้วยกัน เป็นอันที่พี่รักมาก เพราะฉะนั้นอันเนี้ยพี่จะเก็บไว้เอง
เอาอันนี้ไป ว่า โอ้โห ดูสิ อ๋อนี่คืออะไร เอาอย่าเอาออกมา อ๋อโอ้ทุกคน อันนี้ เป็นสบู่ถั่วเขียว อืม เอาจริงๆอ่ะเคยใช้อันนี้คือใช้มานานแล้วแต่ก่อน แต่ก่อน แต่ก่อนตอนนี้ เว้น ไม่ได้ใช้ เท่าไหร่ ทุ แล้ว กหน้าสิ แต่ก่อนน่ะก็คือรู้หลายเดือนแล้วนะ อันนี้จริงใจหรือเปล่า เอาจริงๆ จริงใจหรือพูดออก แต่ คลิป ก่อน เฉย อ่ะใช้อันเนี้ยคือสิวเซียนอ่ะจะไม่มีเลย หน้าก็จะแบบมันก็จะไม่แห้งแหมไปใช้ของ BT 21เมษามันจะเกาหลีก็เลยไปใช้ดู แล้วเป็นยังไงบ้าง อันนั้นก็ดีอันนี้ก็ อันนั้น ดี ไม่โอเคเลิกใช้ไปแล้วนั่นน่ะ อุ้ยว่าได้อยู่บอก เอ้ามันก็ไม่โอเคสำหรับเราแหมอันนี้ อ๋อ มันขึ้นอยู่กับสภาพผิวแต่ละคน ไม่ได้ดีกับทุกคนเด้หมายถึงว่าสภาพหน้าแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่อันเนี้ยเราโอเคเราชอบแต่ว่าเรายังไม่ได้ย้อนกลับไปใช้นะคะ อันนี้เค้ก ซ้อนไหม ก็เดี๋ยวเราจะกินเค้กก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปนะเราจะรีแอคไม่ได้ นี่ยังก่อนล่ะ My Ambulance My Ambulance ต่อเลยนะ จ้ะ บ๊ายบายอวยพรวันเกิดให้หน่อยนะ ไปตายจ้ะ